นักร้องชื่อดังฟาดบิกินี่ทูพีซอวดหุ่นแซ่บโพสท่าเซ็กซี่ริมหาดแฟนๆโฟกัสแคปชั่นคอมเมนต์ใต้โพสต์สนั่นตั้งแต่อยู่ในวงการมาเธอก็มักจะมีดราม่าตามมาให้แฟนๆสืบตลอดสำหรับเบียร์พัชรนันท์อัศมงคลหรือเบียร์เดอะวอยซ์ก่อนหน้านี้เพิ่งออกมาประกาศจบความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มหมาดแรปเปอร์หนุ่มท็อปลาซีล็อกซี่และหลังจากเธอโสดเต็มตัวก็ออกมาเคลื่อนไหวในโซเชียลรัวๆอวดความแซ่บรักความโสดแซ่บรับโสดแฟนๆโฟกัสแคปชั่นล่าสุดสาวเบียร์ได้ออกมาอวดหุ่นแซ่บในทริปพักผ่อนริมหาดแห่งหนึ่งซึ่งมาในลุคบิกินี่ทูพีซรัดรูปลายไม้ออกแบบท่าโพสสุดแซ่บพร้อมโชว์รอยสักที่หน้าท้องตอนแรกแฟนๆก็ซูมดูความเซ็กซี่แต่พอบังเอิญไปเห็นแคปชั่นเท่านั้นแหละเปลี่ยนจุดโฟกัสทันทีซึ่งระบุว่าจนถึงตอนนี้ก็ไม่เคยเสียใจเลยที่ได้ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองไม่เคยเสียใจเลยที่เคยทำผิดพลาดดับไปแล้วก็ปรับปรุงไม่ทำมันอีกไม่เคยเสียใจเลยที่ทุกครั้งเมื่อเราโดนล้ำเส้นแล้วเรากล้าลุกขึ้นมาปกเป้องตัวเองไม่เคยเสียใจเลยที่ไม่เคยยอมแพ้กับตัวเองดีใจและภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นมากๆในตอนนี้เพราะทุกครั้งที่ได้มองตัวเองในกระจกแล้วเรารู้สึกรักตัวเองนั่นแหละคือคำตอบแท้จริงแล้วเรารักคนแบบไหนก็จะเป็นแบบคนที่ตัวเองจะหลงรักนอกจากนี้ยังได้ไปคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้โพสต์อีกว่าหวังว่าทุกคนก็จะได้เห็นคนที่ตัวเองรักในกระจกเหมือนกันนะคะนี่พูดแต่เรื่องของตัวเองและเรื่องปัจจุบันนะไม่พาดพิงใครไม่ได้เป็นอะไรเลยแค่รู้สึกภูมิใจในตัวเองเฉยๆไม่ได้เศร้าอะไรเลยครับแฟนๆคอมเมนต์ท่ามกลางชาวเน็ตและแฟนๆที่ได้เห็นโพสต์ต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็นชอบเอนเนอร์จีความรักตัวเองของคุณเบียร์มากๆอ่านแล้วรู้สึกได้กำลังใจไปด้วยสู้ๆนะคะเขาในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งเราขอซัพพอร์ตคุณเบียร์เสมอนะคะจงภูมิใจที่ได้เป็นในแบบที่ตัวเองต้องการยินดีด้วยนะคะกับความรู้สึกรักตัวเอง